มีคำกล่าวหนึ่งของทหารผ่านศึกที่บอกว่าสงครามคือความน่าเบื่อหน่ายที่ยาวนานสลับกับความหวาดกลัวสุดขีดเพียงชั่วพริบตาแต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลือกที่จะตัดความน่าเบื่อหน่ายทิ้งไปและขังคุณไว้กับความหวาดกลัวนั้นแบบวินาทีต่อวินาทีปี 2025 นี้วงการภาพยนตร์กำลังจับตามอง Warfare โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่จากค่าย A24 ที่ไม่ใช่แค่หนังยิงกันสนั่นเมืองแต่มันคือการทดลองทางภาพยนตร์ที่บ้าบิ่นที่สุดครั้งหนึ่งทำไมเราถึงบอกแบบนั้นเพราะหนังเรื่องนี้สร้างจากเหตุการณ์จริงของอดีตหน่วยเนวีซีลคนหนึ่งที่ผันตัวมาเป็นผู้กำกับและที่สำคัญหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องแบบเรียลไทม์หรือเวลาจริงตลอดทั้งเรื่องวันนี้เรื่องดีๆที่เราได้ดูจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังวิเคราะห์ความน่าดูและเหตุผลว่าทำไม Warfare อาจจะเป็นหนังสงครามที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ Black Hawk Down เลยนะคะก่อนจะไปถึงเนื้อเรื่องเราต้องพูดถึงสมองของหนังเรื่องนี้กันก่อนค่ะเพราะการจับคู่ของผู้กำกับในเรื่องนี้ถือว่าแปลกและน่าสนใจมากคนแรกคืออเล็กซ์ การ์แลนด์ข้อหนังไซไฟและทริลเลอร์รู้จักเขาดีจากผลงานขึ้นหิ่งอย่าง Ex Machina Annihilation และล่าสุดคือหนังสงครามกลางเมืองที่สั่นสะเทือนอเมริกาอย่าง Civil War การ์แลนด์ขึ้นชื่อเรื่องความเนี๊ยบการตั้งคำถามกับศิลธรรมและงานภาพที่สวยจนขนลุกแต่คนที่สองนี่สิที่น่าสนใจเขาคือเรย์ เมนโดซาเขาไม่ใช่คนทำหนังโดยกำเนิดแต่เขาคืออดีตทหารหน่วยเนวีซีลตัวจริงเสียงจริงที่ผ่านสมรภูมิอิรักมาอย่างโชคโชนเมนโดซาเคยทำงานเป็นที่ปรึกษาทางการทหารให้กับหนังดังอย่าง Lone Survivor และ Jurassic World มาก่อนการที่ A24 จับเอานักคิดอย่างการ์แลนด์มาเจอกับนักรบของจริงอย่างเมนโดซามันการันตีได้เลยว่าหนังเรื่องนี้จะมีทั้งชั้นเชิงทางศิลปะและความสมจริงทางยุทธวิธีหรือที่เรียกว่า tactical realism ในระดับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเรื่องราวของ Warfare พาเราย้อนกลับไปในปี 2006 ณ เมืองรามาดีประเทศอิรักในช่วงเวลานั้นรามาดีถูกขนานนามว่าเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดในโลกสำหรับทหารอเมริกันตัวหนังจะโฟกัสไปที่ทีม Navy SEAL ทีมหนึ่งภารกิจของพวกเขาไม่ใช่การบุกไปฆ่าหัวหน้าผู้ก่อการร้ายหรือกู้ระเบิดโลกสวยแบบในหนังแอคชั่นทั่วไปแต่ภารกิจของพวกเขาคือการทำ Overrush หรือการเฝ้าระวังภัยทีมซิลต้องเข้าไปยึดอาคารที่พักอาศัยหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นจุดซุ่มดูและคุ้มครองขบวนรถของกองทัพที่จะผ่านเข้ามาฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะแต่ความซับซ้อนมันอยู่ที่ว่าพวกเขาต้องติดอยู่ในบ้านหลังนั้นร่วมกับครอบครัวชาวอิรักที่เป็นเจ้าของบ้านท่ามกลางวงล้อมของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่พร้อมจะถล่มพวกเขาทุกเมื่อบทหนังเรื่องนี้เขียนขึ้นจากความทรงจำจริงๆของเรย์ เมนโดซาเองดังนั้นรายละเอียดของการสื่อสารการวางตำแหน่งหรือแม้แต่ความรู้สึกกดดันตอนกระสุนหมดทุกอย่างคือของจริงค่ะทีนี้มาถึงจุดขายสำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้แตกต่างนั่นคือคำว่า real time ปกติหนังสงครามที่เราดูมักจะมีการตัดต่อข้ามเวลาเช่นตัดจากตอนวางแผนไปตอนรบแล้วตัดไปตอนจบภารกิจแต่ Warfare ไม่ทำแบบนั้นเวลาในหนังจะเดินเท่ากับเวลาที่คุณนั่งดูในโรงภาพยนตร์ถ้าตัวละครต้องรอข้าศึก5นาทีคนดูก็ต้องรอ5นาทีไปพร้อมกับเขาถ้ากระสุนหมดแล้วต้องเปลี่ยนแมกกาซีนเราจะเห็นทุกขั้นตอนของความลนลานนั้นเทคนิคนี้จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า immersive tension หรือความกดดันแบบมีส่วนร่วมคุณจะไม่มีโอกาสได้พักหายใจเพราะคุณจะรู้ว่าไม่มีฉากตัดไปที่อื่นเพื่อผ่อนคลายอารมณ์มันคือการจำลองสภาวะจิตใจของทหารที่ต้องตื่นตัวตลอดเวลาเพราะความตายอาจจะมาถึงได้ในเสี้ยววินาทีทีนี้มาถึงจุดขายสำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้ปังหรือแป๊กนั่นคือนักแสดงค่ะเพราะด้วยความที่เป็นหนังเรียลไทม์กล้องจะจับจ้องที่สีหน้าและแววตาของนักแสดงเกือบตลอดเวลา Warfare ได้รวมเอาดาวรุ่งของฮอลลีวูดมารวมตัวกัน
นำทีมโดยชาร์ลส์ เมลตันที่เพิ่งแจ้งเกิดอย่างสวยงามจากเมย์ เดซ ember ตามมาด้วยวิล พูเตอร์จาก Guardian of the Galaxy Volume 3 ที่เรารู้กันดีว่าฝีมือการแสดงดราม่าของเขาไม่ธรรมดา และโจเซฟ ควินหรือเอ็ดดี้จาก Stranger Things ที่แฟนๆทั่วโลกรอคอยการใช้นักแสดงรุ่นใหม่เหล่านี้มีข้อดีคือหน้าของพวกเขาดูมีความเป็นมนุษย์มีความกลัวไม่ใช่ดาราแอคชั่นกล้ามโตที่ดูยิงไม่เข้าซึ่งมันตอบโจทย์ของหนังที่ต้องการขายความสมจริงและความเปราะบางของชีวิตทหารถ้าสังเกตให้ดีช่วงหลังวันนี้ A24 พยายามจะฉีกกรอบหนังสงครามเดิมๆจาก The Zone of Interest ที่เล่าเรื่องค่ายกักกันโดยไม่ให้เห็นภาพความโหดร้ายมาจนถึง Civil War ที่เล่าเรื่องช่างภาพสงครามและมาถึง Warfare สิ่งที่เหมือนกันคือหนังเหล่านี้ไม่ได้พยายามบอกว่าอเมริกาคือฮีโร่หรือสงครามคือความเท่แต่กำลังพยายามบอกว่าสงครามคือความโกลาหลเรย์ เมนโดซาและอเล็กซ์ การ์แลนด์ย้ำเสมอว่า Warfare จะเป็นหนังที่ visceral หรือเน้นสัญชาตญาณดิบพวกเขาไม่ได้ต้องการให้คุณดูแล้วอยากเป็นทหารแต่ต้องการให้คุณสัมผัสถึงน้ำหนักของชุดเกราะกลิ่นของดินปืนและเสียงวิ้งในหูหลังจากระเบิดลงมันคือหนังสงครามในยุค 2025 ที่เน้นประสบการณ์มากกว่าความบันเทิงสรุปแล้ว Civil Warfare ไม่ใช่แค่หนังยิงกันฆ่าเวลาแต่มันคือบททดสอบฝีมือครั้งสำคัญของอเล็กซ์ การ์แลนด์และเรย์ เมนโดซาในการถ่ายทอดประสบการณ์เฉียดตายให้ออกมาสมจริงที่สุดผ่านเงื่อนไขของเวลาสำหรับเรานี่คือหนังที่เป็นตัวเต็งรางวัลด้านการตัดต่อและลำดับภาพแน่นอนและอาจจะเป็นหนังที่ทำให้เราเข้าใจหัวอกของทหารหน้าด่านได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยแล้วคุณล่ะคะคิดว่าหนังสงครามที่เล่าเรื่องแบบเรียลไทม์จะทำให้หนังสนุกขึ้นหรือจะทำให้อึดอัดจนดูไม่ไหวและนักแสดงคนไหนในเรื่องที่คุณรอดูผลงานมากที่สุดลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้างล่างนะคะและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเรื่องดีๆที่เราได้ดูเล่าเรื่องนั้นที่เธอยังรักอยู่ทุกฉากทุกตอนที่เธอเฝ้ารอสนุกจนเธอไม่อยากกดข้ามไปเรื่องดีๆที่เราได้ดูกด subscribe แล้วเธอจะติดใจเข้ามาเลยมาเจอกันที่นี่โลกของหนังดีๆรอเธออยู่แอคชั่นดราม่าหรือจะคอมเมดี้เรื่องไหนดังเราก็พร้อมจะรีวิวฟรีสายไฟทริลเลอร์หรือหนังผีเก่าใหม่ไม่เกี่ยงแค่จะกดติดตามสิเปิดจอไว้ไม่ต้องกด pause ดูดียาวจนไฟลุกเป็น boss let's vibe with the beat เราไม่มีวันหยุดในโลกของหนังเธอจะสนุกไม่มีสะดุดทุกความฝันในหนังที่เธอเคยตามหาว่าจะนำมาเล่าให้ฟังกันตรงนี้ให้